องค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วนำโดยนายกเฉลียวลาบรรเทาจัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตรวรขัตติยราชนารีประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เคาะประตูบ้านให้บริการฉีดวัคซีนสุนัขและแมวตามชุมชนต่างๆในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 พฤษภาคม 2566 พร้อมรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ประกาศให้ผู้เลี้ยงสุนัขและแมวที่มีอายุตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนำสุนัขและแมวเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมทั้งนี้โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคสัตว์สู่คนที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งหากสุนัขและแมวไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจะทำให้ไม่มีภูมิคุ้มกันโรคซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สุนัขและแมวจะเป็นการช่วยลดอัตราการเกิดของโรคพิษสุนัขบ้าลงได้สำหรับข้อปฏิบัติเบื้องต้นในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้แก่อย่าแย่สุนัขให้โมโหอย่าแยกสุนัขกำลังกัดกันด้วยมือเปล่าอย่ายุ่งกับสุนัขที่ไม่รู้จักหรือสุนัขที่ไม่มีเจ้าของอย่าเหยียบหางหัวตัวขาหรือทำให้สุนัขตกใจและอย่าหยิบจานข้าวหรือย้ายอาหารขณะที่สุนัขกำลังกินเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกสุนัขกัด